ไอรินกับไออุ่นเล่นอะไรคะลูก เล่นดิน เล่นดินน่ะ โอ้ ยังใส่เสื้อกันหนาวอยู่เลยนะ เพราะว่าวันนี้อากาศหนาว ลมแรง พากันเล่นดิน ไหนขอดูต้มหอยหน่อย ขอดูต้มหอยหน่อยค่ะ ขอสั่งแกงหอยหน่อย อ่อมหอยเด้อ ขอน้องตักหน่อย ตัก ตัก ขอต้มหอยนะ ต้มหอยหนึ่งถ้วย โอเค ใส่ไข่ ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างคะ ไหนต้มหอยนะ โอ้ มีหอยจริงด้วย เอาจักจั่นไปไหน ใส่จักจั่นด้วย จักจั่นตำแตกหมดแล้ว ว้าย จักจั่นแตกหมดแล้ว โอ้ เอาต้มหอย ต้มหอย โอ้โห คนนั้นตำใหญ่เลย แกะด้วย อ่ะ โอ้โห ท่าทางจะอร่อยแฮะ ท่าทางจะอร่อยแล้วเนี่ย โอ้ อย่าแย่งกัน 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 อ่ะ ใส่ ใส่ น้องบอกใส่